ใช้ชีวิตทุกวันให้มีความสุขปล่อยให้เวลาได้ทำหน้าที่ของมันเราเพียงใช้ชีวิตในแต่ละวันไม่ต้องไปคิดมากกับอดีตไม่ไปคาดหวังกับอนาคตให้มากแค่ทำสิ่งที่ตัวเองชอบออกไปเที่ยวบ้างอย่าใช้ชีวิตเหมือนอยู่บนทางด่วนตลอดเวลาให้มีวันที่ใจได้หยุดพักเพื่อผลิบานในวันต่อไป